พวกคุณเคยได้ยินเสียงลมที่ไม่ได้พัดพาเพียงใบไม้ไหวหากแต่เป็นลมที่หอบเอาเสียงกระซิบกระซาบอันฟังไม่ได้สับผ่านโสตประสาทไปในมรสุมแห่งความมืดนี่คือบันทึกจากความทรงจำของอัคคีวิศวกรธรณีวิทยาผู้มีชีวิตผูกพันอยู่กับตรรกะแห่งตัวเลขและชั้นหินเขาเคยสบประมาทเรื่องราวเร้นลับว่าเป็นเพียงกุศโลบายของพรานไพรจอมเพ้อฝันจนกระทั่งฝีเท้าของเขาได้ย่างกรายล่วงล้ำเข้าไปในอาณานิคมของดงดิบแห่งเทือกเขาตะนาวศรีเขาเดินทางมาพร้อมกับคณะสำรวจรวม5 ชีวิตอัคคีตัวผมหัวหน้าคณะสำรวจผู้กุมเข็มทิศและแผนที่ทนงในวิชาความรู้และเหตุผลวิทูลช่างรังวัดผู้ปราดเปรียวสมาธิจดจ่ออยู่กับพิกัดบนแผนที่กระดาษไขมรวหญิงการพิชชาราชนิกลสาวและนักพฤกษศาสตร์ผู้ทรงความรู้บันทึกทุกรายละเอียดของพันธุ์พฤกษาด้วยความแม่นยำพรานจันทร์พรานเท่าผู้มีริ้วรอยบนใบหน้าประดุจร่องรอยการต่อสู้กับการเวลาแกมักจะขัดลำกล้องปืนลูกซองอยู่เงียบๆราวกับสดับเสียงจากสวรรค์และไอ้ทิ้งลูกมือพรานร่างกำยำผู้ซื่อสัตย์สงบปากสงบคำดุจหินผาท่ามกลางรัศมีกองไฟที่สาดแสงวูบวาบพรานจันทร์เอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงแหบพร่าคุณอัคคีครับไอ้จุด375แมกนัมที่กระชับอยู่ในมือน่ะอาจไม่เพียงพอสำหรับชีวิตของคุณนะครับหากเราก้าวพ้นพิกัดเข้าเขตหุบเขาสาบสิ่งที่น่าพรั่นพรึงกว่าไข้ป่าหรือดงทากคือไอ้กุลเสือโคร่งธรรมดาหรือครับพรานผมถามอย่างเชิงถ้ามันธรรมดาผมคงไม่เตือนให้เสียน้ำลายพรานจันทร์วางปืนลงมันคือเพชฌฆาตลายพาดกลอนขนาดมหึมายาวเกือบ11 ฟุตแต่นั่นไม่น่ากลัวเท่าสันดานของมันไอ้กุลไม่ล่าสัตว์เพื่ออยู่รอดแต่มันล่าคนเพื่อความบันเทิงพรานมือดีเคยมาล้อมปราบมัน4 คนรอดกลับไปบอกข่าวคนเดียวในสภาพเสียสติมันไม่ใช่แค่เสือแต่มันคือปีศาจที่เกิดจากอาถรรพ์ป่าบ่ายวันที่4ผมแยกตัวออกไปวัดสนามแม่เหล็กโลกใกล้แนวผาหินแกรนิตความเงียบในป่าลึกยามนั้นแปลกประหลาดมันไม่ใช่ความสงบแต่มันคือความเงียบที่กดดันราวกับอากาศรอบตัวหนาแน่นจนหายใจลำบากแสงอาทิตย์เริ่มสาดแสงสีอมทาบยอดไม้เป็นสัญญาณของเวลาผีตากผ้าอ้อมทันใดนั้นกลิ่นสาบสางรุนแรงดุจซากศพเน่าพุ่งเข้าปะทะจมูกอย่างจังกรับเสียงไม้แห้งหักดังสะท้านขึ้นเบื้องหลังอัคคีโจรทะยานหนีตายอย่างไม่คิดชีวิตฝ่าดงระกำและเถาวัลย์หนามที่เกี่ยวพันหลังในจังหวะที่ความตายกลายเข้ามาใกล้ไอ้ทิ้งที่พยายามจะเข้าคุ้มกันกลับเสียหลักลื่นถลายร่างกระแทกพื้นและขมับฟาดเข้ากับโขดหินอย่างแรงจนสลบแน่นนิ่งไปเป็นคนแรกวิทูลตะโกนก้องพยายามวิ่งไล่กวดมาเพื่อฉุดรั้งชีวิตผมไว้แต่ความหนาทึบของป่าทำให้เขาตามไม่ทันผมออกวิ่งอย่างไม่คิดชีวิตฝ่าดงหนามและเถาวัลย์เสียงฝีเท้าหนักๆตามมาติดๆลมหายใจหอบถี่จนปอดแทบฉีกความมืดโรยตัวลงอย่างรวดเร็วเบื้องหน้าคือผนังหินผาสูงชันที่ชื้นแฉะผมหมดทางหนีแล้วผมหมุนตัวกลับหลังพิงผนังหินกระชากปืนมาในท่าเตรียมพร้อมนิ้วสั่นเทาขณะปลดห้ามไกดังคลิกห่างออกไปไม่ถึง15 หลาดวงตาสีเหลืองอำพันคู่ยักษ์วาวโร้นสะท้อนความมืดร่างมหึมาของมันค่อยๆเยื้องย่างออกมาแผลเป็นยาวพาดกลางหน้าทำให้มันดูดุร้ายราวกับหลุดออกมาจากนรกมันย่อตัวลงเตรียมสปริงตัวข้ามมาตะปบหัวใจของผมหยุดนะไอ้กุลอย่าเข้ามาถอยไปแกก็รักชีวิตข้าก็รักชีวิตอย่าให้ข้าต้องเหนี่ยวไกลเลยมันแยกเขี้ยวขาววับส่งเสียงขู่คำรามกึกก้องจนแผ่นดินสะเทือนศูนย์ปืนทาบอยู่ที่วางคิ้วของมันวินาทีนั้นผมรู้ตัวว่าถ้าพลาดคือตายสถานเดียวก่อนที่นิ้วจะกดลงบนไกปืนร่างของสตรีคนหนึ่งก็ก้าวออกมาจากหลังต้นตะเคียนทองขนาด5 คนโอบ
เธอสวมผ้านุ่งสีเขียวปีกแมลงทับผิวพรรณผุดพองราวกับอาบด้วยแสงจันทร์กลิ่นหอมของดอกวาสนาป่าอบอวลไปทั่วบริเวณเธอเดินเข้ามาแทรกกลางระหว่างกระบอกปืนกับคมเขี้ยวของผมมือเรียวบางแตะที่ลำกล้องปืนของผมเบาๆอย่าเพิ่งยิงไอ้กุลมันเป็นเจ้ากรรมนายเวรท่านถอยไปเถิดเธอลูบหัวเสือร้ายที่พรานทั่วป่าขยาดกลัวไอ้กุลกลับครางหงิงและหมอบราบลงดุจลูกแมวเชื่องก่อนจะหายลับไปในความมืดคุณเป็นใครหรือครับผมถามด้วยความสับสนฉันชื่อนารีเป็นเพียงผู้อาศัยในผืนป่าแห่งนี้คุณหลงทางมาไกลเกินไปแล้วอัคคีนารีนำทางผมลัดเลาะไปตามฉงอนผาจนถึงถ้ำลับภายในอาบด้วยแสงนวลตาจากแร่เรืองแสงใจกลางถ้ำมีบ่อน้ำอัศจรรย์ทรงประกายสีเงินยิบยับพักผ่อนที่นี่เถิดอัคคีน้ำในบ่อนี้จะช่วยชะล้างความตระหนกผมวักน้ำขึ้นมาดื่มเพียงอึกเดียวรสชาติหอมหวานนั้นทำให้ความเหนื่อยล้าปลิดทิ้งนารีงดงามไร้ที่ติราวกับนางอัปสรที่สลักจากหยกชั้นเลิศความงามและความโหดร้ายคือสองด้านของเหรียญเดียวกันเธอกล่าวเสียงแผ่วป่ามีเขี้ยวเล็บเพื่อปกป้องความลับและความลับนั้นบางครั้งก็ต้องการเพียงใครสักคนที่เข้าใจมันอย่างแท้จริงเท่านั้นเมื่อรุ่งอรุณเริ่มรำไรนารีนำทางผมกลับไปยังค่ายพักคุณไม่กลัวผมเหรอผมมีปืนที่พร้อมจะทำลายชีวิตได้ทุกเมื่อนะผมถามอย่างเชิงนารีหัวเราะเบาๆเสียงใสเหมือนกระดิ่งแก้วปืนของคุณมีไว้เพื่อป้องกันตัวไม่ได้มีไว้เพื่อเข็นฆ่าด้วยความโลภป่าถึงได้เปิดทางให้แต่จำไว้เถิดอัคคีโลกที่คุณจากมาอาจมีตึกสูงและสูตรคำนวณมากมายแต่โลกที่ฉันอยู่มีแต่ความสัตย์จริงและกฎของธรรมชาติที่ไม่มีใครบิดเบือนได้ผมโพลงถามออกไปโดยไม่ทันคิดถ้าผมอยากเจอคุณอีกล่ะนารีหันมาสบตาผมเป็นครั้งสุดท้ายเมื่อใดที่ลมหนาวพัดผ่านยอดตะเคียนทองต้นนั้นฉันจะรอรับคำทักทายจากใจของคุณและจำไว้ว่าความจริงที่ท่านเห็นในคืนนี้คือความจริงที่อยู่เหนือตัวเลขใดๆที่ท่านเคยรู้จักเวลาผ่านไปเพียง1 ปีผมกลับมายังพิกัดเดิมเพื่อทำตามสัญญาทว่าหัวใจของผมนั้นได้แตกสลายต้นตะเคียนทองยักษ์ที่เคยเป็นบ้านของนารีบัดนี้สูญสิ้นไปแล้วร่องรอยการลักลอบตัดไม้อย่างโหดร้ายทิ้งไว้เพียงตอไม้ขนาดมหึมาที่แห้งกรังผมซุดตัวลงนั่งวางพวงมาลัยดอกวาสนาป่าลงบนรอยเลื่อยที่บาดลึกผมมาตามสัญญาแล้วนะนารีผมขอโทษที่ปกป้องบ้านของเธอไว้ไม่ได้ถึงแม้ต้นไม้ใหญ่จะล้มตายลงได้แต่สำหรับผมนารียังคงอยู่ที่นั่นเธอไม่ได้จากไปพร้อมต้นไม้แต่เธอกลายเป็นจิตวิญญาณของขุนเขาที่คอยย้ำเตือนให้ผมกลับมาเคารพและปกป้องธรรมชาติเสมอมาหากคุณหลงไหลในความลี้ลับของอาถรรพ์และเรื่องราวสยองขวัญแบบนี้ฝากกดติดตามกดไลค์และสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดการเดินทางเข้าสู่จุดตัดมิติเร้นในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ